สบายดีสบายดีเนาะสบายดีบ๊ายบายพ่อกับชมเนาะอยู่ใส่ตอนนี้ก็อยู่สบายมาเป็นชมเพื่อน เฮ้ยอันนี้มันมุกดาหารได้บ่แม่นสวรรค์ได้อยู่สวรรค์เนาะอยู่สวรรค์เนาะยังหลงอยู่ยังหลงกลับอยู่ยังจะว่าอยู่สวรรค์เลยแต่ข้ามฟางมามุกดาหารเลยเนาะอามาสิกัดซอยนี่ไปดีตอนนี้ไปดูมุกดาหารตลาดอินโดจีนเนาะหน้าตานั่งเนี่ยซีดส้มมาเลยเหมือนอ้าวเจ้าถ่ายไม่ดีแล้วแต่ฉันก็ถ่ายต่อโอ้เราคนละลิ้นใครรถยังอันนี้นครสวรรค์ไซน้อยกรุงเทพ3 คัน 3 บอนคือเจ้าหญิงเบิ่งบรรยากาศรอบๆพ่อแม่พี่น้องอยู่มุกทหารเลาะเที่ยวพุ่นนะพอรถละอย่างไวแห่งอาลีเฮาอย่างกันยังมาทันของน้ำในวัดเดินต่อเดินไปเดินเหยียบต่อแล้วกันซื้อกระเป๋าใส่ของใบนี่300 บาทได้พี่น้องในกระเป๋านำนางไพ่เนาะได้ใส่ของกินงานผลไม้ล้างไม้จักอยู่ทางใดโอ้ยกะห้านี่แหละเฮากินนั่นแม่งสิเข้าไปอยู่บ่นี่ก็ดีแล้วนั่นบอกก็เทียมโรงอาหารเสร็จแล้วเชื่อรถมันบ่บูดบ่หนาวรถใส่ไปเอาพี่ขึ้นอยู่พี่กำลังไปชนกับเจ้าเด้อฝีพายนะครับมีอยู่4 ลำที่จะทำการแข่งขันมีคำแม่1และก็ของ2ของเขาเนี่ยใครเจ้าแม่บัวคำนะครับเอาเที่ยวเร็วจบเลยจักได้พี่สร้างแน่เลยในกระโปรงกระเป๋าเด้อนะครับตอนนี้เรือรอบสุดท้ายเรือรุ่นเรือรอบสุดท้ายเล่นบ่เรือรอบสุดท้ายเรือรอบสุดท้ายจากพี่น้องบ้านเหล่าล้อนะครับของทองท่าไทยจากพี่น้องบ้านท่าไทยนาสีนวลล่องน้ำที่4จากเจ้าแม่บอกว่าจากพี่น้องบ้านไทยน้อยเรือทะยานออกมาจุดต่อยออกไปแล้วทักซี่ครับเวรของกรรมเด็กหน่อยตัวดำๆบ้านนี่ท่าเรือปิดขนาดตัวลุงท่าเรือปิดสิไปท่ารถอันนี้อยู่สะพานเป็นกดสะพานโอ้ยไหนมันทำยังมาเชียร์กันที่มีซื้อ
ละตะวัน